กระทรวงสาธารณสุขจวนแอลงานมหกรรมเชียงใหม่สตรีทฟู้ด Good Health for Local to Global พร้อมกับจับมือภาคีเครือข่าย พัฒนาและยกระดับอาหารริมบาดวิถีให้สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานสู่สากลเพื่อเป็นการช่วยส่งเสริมการกระตุ้นเศรษฐกิจวัฒนธรรมในจังหวัดเชียงใหม่นางจิตรามีทอง ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวภายหลังจากการกวดเยี่ยมเสริมมหกรรมในการจัดงานนี้นะครับซึ่งในการจัดงานดังกล่าวนี้ครับมีภาคีเครือข่ายถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ที่ลานจัดขึ้นที่ลานประตูต้าแปซึ่งอาหารริมบาดวิถีหรือว่าสตรีทฟู้ดของไทยก็ได้รับความนิยมอย่างนักนะครับซึ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีนโยบายเพื่อพัฒนายกระดับอาหารริมบาดวิถีให้ได้มาตรฐานทั้งสถานที่อาหารภาชนะที่ใส่ถ้วยอย่างเงี้ยนะครับจะต้องได้รับมาตรฐานสะอาดและก็เทียบเท่าเครื่องหมายมิชลินเลยครับได้รับการยกย่องและก็เชื่อมั่นความล้ำจากทั่วโลกโดยการจัดงานนี้ก็เป็นความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่จะช่วยกันสนับสนุนการพัฒนายกระดับมาตรฐานอาหารเสริมบาดวิถีให้ดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องซึ่งมีการสร้างระบบกลไกภาคีเครือข่ายในการพัฒนาอาหารริมบาดวิถีในระดับพื้นที่ร่วมกันอย่างเข้มแข็งระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคณะกรรมการชมรมสมาคมผู้ประกอบอาหารริมบาดวิถีและ 2. จะต้องมีมาตรฐานนะครับที่แสดงถึงสุขลักษณะความปลอดภัยของอาหารพร้อมมาตรการในการกวดติดตามเฝ้าระวังความปลอดภัยอาหารอย่างต่อเนื่องรวมทั้งส่งเสริมการบริโภคอาหารที่มีคุณค่าทางด้านของโภชนาการมีการส่งเสริมการการกระตุ้นเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในพื้นที่เช่นการจัดงานเทศกาลต่างๆส่งเสริมการขายอาหารประจำถิ่นการแต่งกายพื้นเมืองเป็นต้นพร้อมกับฝากเชิญชวนไปร่วมงานนะครับนายแพทย์ณัฐพลแก้วสำริดรองอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าจากพฤติกรรมใช้ชีวิตของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมและภาวะเศรษฐกิจของประชาชนที่จะนิยมการกินของกินนอกบ้านนักขึ้นโดยเฉพาะสตรีทฟู้ดได้รับความสนใจอย่างนักกรมอนามัยเองจึงต้องยกระดับมาตรฐานอาหารวิถีไทยสู่สากลตัวเอง